อย่างพวกเท่าที่แล้วไว้กำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่กลางหน้าอกของตนอยู่ที่หัวใจลมหายใจเข้ากำหนดสุขหายใจออกก็กำหนดสุขสุขเข้าสุขออกหายใจเข้ารู้สึกเหมือนความสุขความสบายเข้ามาสู่กายมาสู่ใจแล้วพร้อมกับลมหายใจหายใจออกก็เหมือนความสุขความสบายแผ่ออกไปจากศูนย์กลางของกายเราคือหัวใจหรือว่ากลางหน้าอกก็เริ่มแผ่เมตตาให้กับตัวเองขอให้ข้าพเจ้าแต่ความสุขกายสุขใจเถอะขออย่าให้กายของเราขออย่าให้ใจของเรามีความทุกข์เลยขอให้ความดีความงามทุกอย่างปรากฏในจิตใจของเราก็ให้เราเป็นคนงามกายงามวาจางามใจขออย่าให้ความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตใจเราเลยขอให้เรามีความสดชื่นเบิกบานอยู่ในธรรมขอให้เรามีแต่ความเจริญทั้งทางโลกทั้งธรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่งามที่เป็นบุญเป็นกุศลที่เราปรารถนาขอให้เราได้สิ่งนั้นขออย่าให้ความกลัวความวิตกกังวลความหวาดระแวงขออย่าให้ความเศร้าหมองครอบงำใจเลยขอให้เรามีแต่ความสุขสุขกายสุขใจหายใจเข้าสุขหายใจออกสุขก็ให้ข้าพเจ้าเป็นสุขขอให้คุณพ่อคุณแม่ของเรามีแต่ความสุขกายสุขใจเถอะก็อย่าให้มีความเจ็บไข้ได้ป่วยได้เปียกเปียนท่านเลยขอให้ท่านสุขภาพดีแข็งแรงขออย่าให้ความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตใจท่านเลยขอให้ท่านมีแต่ความงามงามกายงามวาจางามใจขอจิตใจของท่านเป็นบุญเป็นกุศลขอให้ท่านมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ
ในจิตใจของท่านขอให้ท่านมีสติเป็นที่พึ่งมีสมาธิเป็นที่พึ่งขอให้ท่านสงบขออย่าให้ความเศร้าหมองใดๆเข้าไปครอบงำจิตใจท่านเลยขออย่าให้ความเครียดความกลัวความวิตกกังวลความเสื่อมเศร้าความมึนงึนรำคาญไหมขออย่าให้จิตใจของท่านตกต่ำเลยขอให้ท่านมีความสดชื่นเบิกบานในธรรมขอให้ท่านมีแต่ความสุขกายสุขใจเถอะขออย่าให้ท่านมีความทุกข์แม้แต่นิดเดียวขอท่านมีแต่ความสุขสุขกายสุขใจหายใจเข้าสุขหายใจออกสุขรู้สึกต่อตัวสุขรู้สึกต่อตัวเมตตาหายใจเข้าหายใจออกขอให้ครูอาจารย์ของเราขอให้ท่านมีแต่ความสุขกายสุขใจเถอะทั้งครูอาจารย์ที่สอนวิชาความรู้ทางโลกและผู้ที่ให้ธรรมะแก่เราด้วยผู้เป็นครูอาจารย์ทางโลกผู้เป็นครูอาจารย์ทางธรรมขอให้ท่านมีแต่ความสุขกายสุขใจขออย่าให้ความเจ็บไข้ได้ป่วยได้เปียกเปียนสังขารทั้งเลยขออย่าให้ความโลภความโกรธความหลงได้เบียดเบียนจิตใจท่านเลยขอให้ท่านมีแต่ความสุขขอให้ท่านมีแต่ความสดชื่นเบิกบานในธรรมขออย่าให้ความเศร้าหมองทางใจเกิดขึ้นกับท่านเลยขอให้ท่านสุขกายสุขใจหายใจเข้าสุขหายใจออกสุขรู้สึกตัวสุขกลางหน้าอกของเราพร้อมกับลมหายใจเข้าลมหายใจออกรู้สึกตัวเมตตาความหวังดีความรักที่บริสุทธิ์ไม่มีเงื่อนไขปรากฏอยู่ที่หัวใจของเราขอให้ญาติทั้งหลายของเรามีแต่ความสุขกายสุขใจเถิดเป็นสามีภรรยาเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องญาติทั้งหลายสมาชิกครอบครัวของเราทุกคนก็ให้มีแต่ความสุขกายสุขใจเถอะขออย่าให้ความเจ็บไข้ได้ป่วยได้เปียกเปียนสังขารของเขาแม้แต่นิดหน่อยเถอะขอให้เขามีแต่ความแข็งแรง
สุขภาพดีปราศจากความทุกข์ทรมานทั้งกายทุกประการก็อย่าให้ความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตใจของเขาเลยขอให้เขาปลอดภัยจากกิเลสตัณหาขอให้เขามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะภายในใจของเขาเถิดขอให้เขางามกายงามวาจางามใจขออย่าให้ความเศร้าหมองทั้งหลายความกลัวความวิตกกังวลความเครียดความวุ่นวายความฟุ้งซ่านต่างๆได้ครอบงำได้เปรียบเปียนจิตใจเขาเลยขอให้มีความสุขกายสุขใจเถอะหายใจเข้าสุขหายใจออกสุขรู้สึกตัวสุขรู้สึกต่อตัวเมตตาความหวังดีปรารถนาดีความรักที่บริสุทธิ์ไม่มีเงื่อนไขปรากฏอยู่ที่หัวใจของเราขอให้เพื่อนทั้งหลายของเรามีแต่ความสุขกายสุขใจก็อย่าให้ความเจ็บไข้ได้ป่วยได้เบียดเบียนสังขารเขาเลยเพื่อนรุ่นพี่เพื่อนรุ่นน้องทุกคนผู้เป็นเพื่อนของเราผู้หวังดีต่อเราขอให้เขามีแต่ความสุขกายสุขใจอย่าให้ความโลภความโกรธความหลงได้ครอบงำจิตใจเขาเลยขอให้เขามีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะในจิตใจเขาเธอขอให้เขางามกายงามวาจางามใจขออย่าให้ความเศร้าหมองทั้งหลายได้เปลี่ยนเปลี่ยนจิตใจเขาเลยอย่าให้ความกลัวความวิตกกังวลความเครียดความฟุ้งซ่านความวุ่นวายต่างๆได้เปลี่ยนเปลี่ยนจิตใจเขาเลยขอให้เขามีแต่ความสุขกายสุขใจหายใจเข้าก็สุขหายใจออกสุขรู้สึกต่อตัวสุขรู้สึกต่อตัวเมตตาความหวังดีปรารถนาดีความรักที่บริสุทธิ์ไม่มีเงื่อนไขปรากฏอยู่ที่หัวใจของเราขอให้มนุษย์ทั้งหลายที่เป็นกลางกลางคือไม่เป็นเพื่อนไม่เป็นศัตรู
คนที่เรารู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดีอยู่ในเมืองไทยก็ดีอยู่ต่างประเทศก็ดีขอให้ผู้เป็นกลางผู้ที่ไม่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าชอบหรือไม่ชอบในใจเราขอให้เขามีความสุขกายสุขใจเถอะขออย่าให้ความเจ็บไข้ได้ป่วยได้เปลี่ยนเปลี่ยนสังขารเขาเลยขออย่าให้มีความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตใจเขาเลยขอให้เขามีศรัทธาในสิ่งดีงามเป็นที่พึ่งเป็นสารณะในจิตใจเขาเลยก็อย่าให้ความเศร้าหมองทั้งใจความกลัวความวิตกกังวลความฟุ้งซ่านวุ่นวายต่างๆเปลี่ยนเปลี่ยนจิตใจเขาเลยขอให้เขางามกายงามวาจางามใจงามขอให้เขามีแต่ความสุขกายสุขใจหายใจเข้าสุขหายใจออกสุขรู้สึกตัวสุขตอนหายใจเข้ารู้สึกตัวสุขตอนหายใจออกรู้สึกต่อตัวเมตตาความหวังดีปรารถนาดีความรักที่บริสุทธิ์ไม่มีเงื่อนไขปรากฏอยู่ที่หัวใจของเราขอให้เพื่อนมนุษย์เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายผู้ถือว่าเป็นศัตรูของเราขออย่าให้มีความเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งกายปรากฏเลยอย่าให้มีความเจ็บไข้ได้ป่วยเปลี่ยนเปลี่ยนสังขารเขาเลยถึงแม้ว่าเขาถือว่าเขาเป็นศัตรูเราแต่เราไม่มองเขาเป็นศัตรูเขาก็ไม่ใช่ศัตรูผู้มีเมตตาไม่มีศัตรูเราจึงขอให้เขาสุขภาพดีขอให้เขามีแต่ความสุขกายสุขใจขอให้ความโลภความโกรธความหลงไม่ครอบงำจิตใจเขาเลยขอให้เขาพ้นจากอกุศลธรรมทั้งหลายถ้าเขาเป็นคนไม่ดีขอให้เขากลับตัวเป็นคนดีขอให้เขาถึงความงามกายงามวาจางามใจงามขออย่าให้สาวความเศร้าหมองทั้งหลายได้เปลี่ยนเปลี่ยนใจเขาเลยขออย่าให้เขาต้องกลัวต้องวิตกกังวลต้องฝูงซ่านวุ่นวายต่างๆขอให้เขามีแต่ความสุขกายสุขใจปราศจากความอาฆาตพยาบาททั้งหลายมีแต่ความสุขกายสุขใจก่อให้สัตว์ทีรชานทั้งหลายสัตว์ที่อยู่บนบก
สัตว์ที่อยู่ในน้ำสัตว์ที่อยู่ในอากาศขอให้สัตว์ทิรชานทั้งหลายด้วยความสุขกายสุขใจปราศจากศัตรูปราศจากความกลัวขอให้มีอาหารพอกินขอมีชีวิตปลอดภัยขออย่าให้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเปลี่ยนเปลี่ยนเลยขอให้มีแต่ความสุขสุขกายสุขใจรู้สึกตัวสุขหายใจเข้ารู้สึกตัวสุขหายใจออกรู้สึกต่อความเมตตาความปรารถนาดีความหวังดีความรักที่บริสุทธิ์ไม่มีเงื่อนไขปรากฏอยู่ในใจทั้งหลายที่น่ารักขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจสัตว์ทั้งหลายที่เรารู้สึกไม่น่ารักรู้สึกขยะแขยงขอให้มีความสุขกายสุขใจเถอะขออย่าให้มีมนุษย์ทั้งหลายเปลี่ยนเปลี่ยนเลยขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกภพทุกภูมิทุกทิศทุกทางขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจมีแต่ความเจริญมีความทุกกายเปลี่ยนเลยมีแต่ความสุขกายสุขใจรู้สึกเมตตาแผ่ออกจากตัวเราเมื่อเราเป็นตะเกียงสองแสงสว่างรอบตัวทุกทิศทุกทางไม่มีที่สุดไม่มีประมาณความเมตตาความรักกันบริสุทธิ์ความรักที่ประกอบด้วยธรรมแผ่ออกจากหัวใจเราทุกทิศทุกทางข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่างรู้สึกแสงสีทองแผ่ออกจากหัวใจเราขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายสัตว์ในทุกภพทุกภูมิที่เห็นก็ดีไม่เห็นก็ดีขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีแต่ความสุขกายสุขใจอย่าให้มีการทรมานกายทรมานใจเลยพออย่าให้มีสิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศลครอบงำจิตใจเลยก็ให้มีแต่สิ่งดีสิ่งงามสิ่งเป็นบุญสิ่งเป็นกุศลปรากฏในจิตใจเขาทุกเมื่อ